ก็ต้องขอบคุณที่น้องตั้งใจเพื่อเหนือขนาดนี้ค่ะก็สำหรับเหนือนะคะก็แน่นอนว่าคือน้องเป็นคนที่สวยมากแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่สง่าแล้วก็ด้วยความที่ตั้งแต่วันแรกที่แคสน้องก็เป็นคนเดียวที่ทำให้เหนือแบบเขินได้แล้วก็เคมีอะไรต่างๆเวลาเข้าคู่กันมันเพอร์เฟกต์ไปทั้งหมดเลยแล้วก็เลยเลือกที่ให้น้องมาเป็นคุณควีนซึ่งจนถึงวันนี้ก็อยากจะบอกเลยว่าน้องเป็นคุณควีนที่สมบูรณ์แบบที่สุดจริงๆค่ะส่วนของแตงกวานะคะก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกของแตงกวาด้วยนะคะแล้วก็ได้มารับบทกับพี่เหนือแล้วก็ได้เล่นคู่กันก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรใหม่ๆที่เราก็ท้าทายแล้วก็น่าลองดูนะคะก็สำหรับเหนือแน่นอนว่าก็ต้องคือการแสดงของน้องเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่น้องบอกเมื่อกี้คือน้องแสดงเป็นครั้งแรกแต่ว่าคือเก่งมากๆสามารถเป็นคุณควีนที่สมบูรณ์แบบได้คือบทพูดน้อยแต่ว่าการสื่ออารมณ์ทางสายตาและสีหน้าคือออกมาได้ดีเยี่ยมมากๆเลยเพราะว่าไม่ใช่แค่เหนือเห็นแต่แฟนคลับทุกคนก็มีฟีดแบ็กที่เข้ามาที่ดีมากก็เลยเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆเพราะว่าน้องเป็นคนที่เก่งมากตั้งใจทำกันบ้านแล้วก็พัฒนาแบบสุดๆเลยจริงๆก็ต้องขอบคุณที่น้องตั้งใจเพื่อเหนือขนาดนี้ค่ะก็ของแตงกวาเองนะคะก็คือพี่เหนือนอกจากจะเป็นนักแสดงแล้วพี่เหนือยังเป็นทั้งผู้จัดด้วยแล้วก็เป็นประธานบริษัทด้วยก็เป็นอะไรที่แบบน่าแปลกใจมากที่แบบโหคนหนึ่งสามารถรับสภาวะทุกอย่างแบบไว้ในตัวคนเดียวได้เลยอะไรอย่างนี้คือเก่งมากๆแล้วก็การแสดงของพี่เหนือคือขอแบบอันนี้เลยและพี่เหนือก็เหมือนแบบเป็นฟิลเป็นไอดอลสำหรับการแสดงด้วยใช่เพราะพี่เหนือร้องไห้เยอะมากการแสดงว่าต้องส่งอารมณ์แบบเยอะๆแบบเก่งมากๆเลยคือพี่เหนือเก่งมากจริงๆค่ะคือถ้าต้องแอดออนนิดนึงอะค่ะคือคุณควีนและน้องเบฟเราสองคนอะคือสลับคาแรคเตอร์กันเลยแบบ completely แตกต่างกันคือปกติเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เงียบกว่านิ่งกว่าส่วนโบนิตาก็จะแบบเป็นคนที่คิดอะไรพูดรู้สึกอะไรพูดแต่พอสลับกันเล่นก็คือเรียกเหมือนกับว่าเป็นการได้ดึงศักยภาพของพวกเราทั้งสองคนออกมาได้อย่างดีมากๆเลยก็ต้องขอบคุณน้องที่น้องตั้งใจแล้วก็อาจจะต้องขอบคุณตัวเองด้วยเหมือนกันที่เราตั้งใจกันขนาดนี้เพราะพวกเราก็ตั้งใจทำงานนี้มากๆเลยค่ะสำหรับเหนือคือฉากตอนที่โบนิตาบอกเลิกคุณควีนค่ะเป็นฉากที่อยากจะบอกว่ายากมากๆเพราะว่าด้วยความที่พอเป็นโบนิตาเป็นคนที่เซนซิทีฟมากแต่ว่าในซีนนั้นโบนิตาจะต้องทำเป็นคนเข้มแข็งจะต้องโกหกว่าเราไม่ได้รักคุณควีนนะแล้วเราอยากที่จะออกมาจากชีวิตเขาแต่ความจริงแล้วในใจเขาคือแบบไม่ใช่อ่ะคือโบนิตาคือรักคุณควีนมากแต่ที่ต้องทำอย่างนั้นลงไปเพราะว่าโบนิตาเขาเป็นห่วงคุณควีนและจำเป็นที่จะต้องพูดจาไม่น่ารักกับคุณควีนเพื่อให้คุณควีนเขาอาจจะแบบรู้สึกว่าเราไม่จริงใจกับเขาแล้วก็เลยเป็นซีนที่หนักมากๆคือไดอะล็อกยาวมากจริงแต่ว่าคือในบทตั้งใจว่าจะไม่ร้องไห้คือจะร้องไห้ทีหลังแต่คือตอนที่เล่นจริงๆคือเหนือร้องไห้ตั้งแต่ไดอะล็อกแรกแล้วซึ่งน้องก็น่าจะเห็นอยู่เพราะว่าคือเสียงสั่นหมดแล้วคือตาแบบไม่ไหวแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นซีนที่มันมีเทนชั่นมากๆแล้วส่วนฝั่งของคุณควีนก็เสียใจเหมือนกันแต่ด้วยความที่เป็นคุณควีนเขาจะเสียใจออกมาเปิดเผยไม่ได้แต่เราเห็นได้จากดวงตาของเขาว่าสายตาเขาเจ็บปวดมากขนาดไหนเหมือนกันใช่ค่ะเป็นซีนที่ประทับใจมากๆถ้าบอกประทับใจทุกซีนมันก็จะดูอันนี้เกินไปหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วหนูประทับใจทุกซีนที่เราเล่นด้วยกันเพราะรู้สึกว่ามันง่ายต่อการที่เราสื่ออารมณ์ส่งอารมณ์ให้กันรู้สึกว่าเราไปด้วยกันได้ไวกว่าหนูเล่นกับคนอื่นๆเลยใช่เพราะว่าเหมือนเราได้อยู่ด้วยกันบ่อยได้ต่อไดอะล็อกด้วยกันเยอะแล้วก็เหมือนเราได้คุยเกี่ยวกับบทเกี่ยวกับคาแรคเตอร์ตัวละครบ่อยก็รู้สึกว่าประทับใจทุกๆซีนเลยถึงแม้ว่าคุณควีนจะไม่ค่อยได้มีบทพูดมากแต่ก็ถ้าประทับใจที่สุดเหรอเลือกสักหนึ่งอันนะขอเป็นซีนแรกที่เราได้เจอกันครั้งแรกที่ผับที่วีคลับใช่เพราะว่าเป็นซีนแรกที่มันเหมือนแบบใครก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้แบบเราก็ไม่รู้จักเขาก็ไม่รู้จักเราแต่ว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างดึงดูดเรากันมาแล้วก็แบบทำให้เราได้มาเจอกันแล้วก็ได้ใช้ชีวิตที่มีเขาวนอยู่รอบตัวมาโดยตลอดใช่ไม่เถียงกันเลยค่ะเราไม่เคยมีเรื่องเถียงไม่เคยมีเรื่องงอนจะไม่เรียกว่าเถียงแต่เราเรียกว่าเป็นการปรึกษา
เป็นการปรึกษากันเป็นการปรับความเข้าใจกันจะไม่ใช่เถียงเพราะว่าเราก็ต้องเป็นพาร์ทเนอร์กันเราทำงานด้วยกันเราจะต้องอยู่ด้วยกันไปอีกนานเราทำงานด้วยกันดังนั้นการที่เรามีเรื่องที่ฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ได้สบายใจหรืออาจจะมีอะไรสงสัยเราก็เปิดใจคุยกันแล้วคือเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับพาร์ทเนอร์ที่ต้องขอบคุณน้องที่น้องก็เชื่อใจเหนือในการที่เปิดใจและมีปัญหาอะไรคือพูดกับเหนือตลอดเพราะว่าเหนือชอบจะบอกน้องตลอดว่าเราอยากเก็บความรู้สึกพวกนี้เอาไว้มันจะทำให้การทำงานเราไม่สนุกเวลาเราอยู่ด้วยกันมันก็จะไม่มีความสุขแล้วเหนืออยากให้น้องมีความสุขเวลาที่ได้มาทำงานดังนั้นเราไม่เคยเถียงเราไม่เคยงอนแต่เราจะปรึกษากันแล้วเราก็เชื่อใจกันแล้วก็ไว้ใจกันค่ะใช่ พูดทั้งหมดแล้วค่ะใช่ค่ะวันแคสติ้งได้ไหมคะเพราะว่าสำหรับเหนือวันแคสติ้งเป็นวันที่เหมือนชี้ชะตาเหมือนกันที่เราจะต้องเลือกคุณควีนมาที่จะมารับบทกับน้องเบฟที่เหนือรับบทเนาะแล้ววันนั้นนั่นแหละค่ะที่เป็นวันชี้ชะตาจริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณอะไรก็ตามจะเป็นพรหมลิขิตจะเป็นเดสตินีหรือจะเป็นอะไรก็ตามที่ทำให้ในวันนั้นน้องสามารถมาแคสทันแล้วสุดท้ายก็ต้องขอบคุณโอกาสที่น้องยอมมาทั้งที่ตัวเองกลัวกับสิ่งนี้มากๆก็ต้องขอบคุณที่เปิดใจแล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสมาร่วมงานกับเหนือเลยรู้สึกว่าวันแคสติ้งนี่แหละคือวันที่ชี้ชะตาจริงๆไม่งั้นก็เราก็จะไม่มีคุณควีนในวันนี้ค่ะแตงกวาก็เหมือนกันนะคะก็คือวันแคสเหมือนกันเลยก็คือเหมือนตอนวันนั้นมันมีอุปสรรคหลายอย่างมากเลยนะคะก่อนหนูจะได้มาถึงตรงจุดแคสตรงนั้นเพราะว่าแตงกวาก็อยู่ห่างไกลมากแล้วก็เนื่องจากที่เวลาของสตูดิโอหรือว่าเวลาของหนูเองมันเฉียดฉิวกันมากๆในการที่จะไปแคสแต่สุดท้ายก็พยายามไปให้ทันแล้วก็ขึ้นไปแคสจนได้แล้วก็เหมือนทุกๆอย่างแบบมวลรอบตัวทุกอย่างเหมือนส่งให้เราแบบว่าได้เล่นไปด้วยกันได้แบบได้คุยได้ไปแคสอยู่ตรงนั้นก็จริงๆก็คือต้องขอบคุณพี่เหนือแบบมากๆเลยที่รอวันนั้นแล้วก็เลือกเรามาจนถึงวันนี้เลยนะคะก็ขอบคุณค่ะคือมันโปรไปเองใช่คือมันไปเองแล้วก็ต้องสำหรับฉาก NC หรือฉากเลิฟซีนสิ่งที่สำคัญคือเราจะต้องคุยกันเสมอว่าเราไหวกันอยู่ตรงไหนคือจะต้องถามกันตลอดว่าโอเคตรงนี้เธอไหวตรงนี้ไหมหรือว่าตรงนี้เธอไม่โอเคหรือว่าสมมติว่าพอเราเล่นไปแล้วไม่โอเคเราก็จะมีการแบบโอเคตรงนี้ขอคัดไม่คัดนะตรงนี้ไม่โอเคแล้วก็โอเคคุยกันใหม่ว่าเราจะไปยังไงคือมันเป็นอะไรที่ต้องปรึกษากันเยอะมากๆก่อนที่จะเข้าซีนจนพอเราเข้าซีนเราก็จะสามารถเล่นได้อย่างธรรมชาติแล้วก็ลื่นไหลเพราะว่าเราได้มีการคุยและปรึกษากันมาก่อนแล้วว่าเราโอเคหรือไม่โอเคตรงไหนก็เลยเวลาเล่นจริงๆมันก็สบายมันก็สนุกมันก็เป็นเหมือนประสบการณ์ใหม่ๆเนาะใช่แล้วก็นั่นแหละค่ะสำหรับเนื้อก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนกันค่ะก็ของแตงกวาก็คือเราก็ได้คุยกันแล้วก็คือก็ถามกันก็คือถามพี่เหนือถามพุ่มกับด้วยจริงๆพุ่มกับก็ช่วยด้วยตลอดเลยใช่พี่ทีมงานทุกคนก็คือช่วยแล้วก็ทุกอย่างจะเซฟมากๆเลยใช่แล้วก็จะถามคุยกันตลอดว่าตรงนี้โอเคไหมตรงนี้ไหวไหมถ้าไหวไปเรื่อยๆได้เลยนะเดี๋ยวถ้าสมมติว่าแบบไม่โอเคแบบว่าอยากคัดตรงไหนเดี๋ยวอันนี้ได้เลยก็คือใช่คือจะเป็นการคุยกันแล้วก็ทุกอย่างเราผ่านการที่เราว่าปรึกษากันแล้วมันก็เลยไปได้อย่างแบบว่าราบรื่นใช่ค่ะช่วงเวลาทุกช่วงใช่คือเวลาเราอยู่ด้วยกันบางทีตอนเราทำงานมันก็จะอยู่ในพาร์ทการทำงานใช่ไหมคะแต่ตอนที่เราไม่ได้ทำงานก็จะเป็นการพูดคุยเมาท์มอยกินข้าวแบบว่าไปเที่ยวไปเล่นอะไรคือเวลาเราอยู่ด้วยกันรู้สึกว่าเราเหมือนมีเพื่อนสนิทคนนึงแบบว่าเหมือนพี่เป็นพี่สาวที่แบบสนิทมากว่าไว้ใจมากๆก็ทุกช่วงเวลานะที่แบบว่าเราก็แบบสบายใจที่เราแบบได้เล่นได้อยู่ด้วยกันใช่เหมือนกันค่ะเหมือนได้น้องสาวเพิ่มมาคนไม่ใช่เพิ่มสิอย่าเป็นลูกคนเดียวก็เหมือนได้มีน้องสาวเข้ามาในชีวิตอีกคนนึงเป็นพาร์ทเนอร์ค่ะอยากให้แตงกวาค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าพอเราเห็นน้องแบบว่าเป็นคนขี้เล่นแต่พอเหมือนแบบแอคชั่นปุ๊บแล้วน้องก็จะแบบว่าเป็นคุณควีนได้ภายในแบบเสี้ยววินาทีคือสายตาท่าทางน้ำเสียงทุกอย่างคือเป็นคุณควีนทันทีก็เลยคิดว่าน้องคือเก่งมากๆเลยที่สามารถเข้าคาแรคเตอร์ได้เร็วขนาดนั้นแต่จริงๆแตงกวาก็อยากจะบอกว่าคาแรคเตอร์ของพี่เหนือเองอะคือถ้ามันต้องบิ้วอารมณ์เยอะมากๆค่ะเพราะว่าร้องไห้เยอะมากต้องใช้อารมณ์ข้างในแบบเยอะมากกว่าน้ำตาความเศร้าของสีตาน้ำตามันจะออกมาคือมันไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้รู้สึกว่าพี่เหนือก็เก่งมากๆในตรงนี้เหมือนกันแล้วคือแบบพี่เหนือสามารถแบบว่าโอเคเดี๋ยวหนูขอแป๊บนึงนะแล้วก็แบบว่าเราก็จับมือกันแล้วก็อารมณ์ก็จะเริ่มมาพอแอคชั่นปุ๊บพรากไหลออกมาเลยว่าเก่งมากๆเลยแบบ
คือเหมือนว่าความยากง่ายมันก็คือยากง่ายมันแล้วแต่คนด้วยแบบว่าคือมันก็ยากง่ายแตกต่างกันฝั่งพีเคก็อาจจะมีความยากแล้วก็มีความง่ายของน้องฝั่งเหนือก็มีความยากแล้วก็ความง่ายเหมือนกันแต่ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนทั้งน้องคุณผู้กำกับทีมงานนักแสดงคนอื่นที่ทำให้พวกเราแบบว่าสามารถเข้าสู่ตัวละครได้ง่ายขึ้นรวมถึงแสดงออกมาได้อย่างเต็มที่ขนาดนี้ด้วยค่ะก็น่าจะต้องย้อนกลับไปตรงคำถามว่าเราเคยงอนหรือเคยเถียงกันไหมซึ่งก็ไม่เคยแต่ว่าเป็นการปรึกษากันตรงนี้ก็น่าจะเป็นฟีลเดียวกันกับการที่พอเราปรึกษากันแล้วก็ยิ่งเข้าใจกันมากขึ้นก็ยิ่งอยู่ด้วยกันได้ยังมีความสุขมากขึ้นก็น่าจะเป็นประมาณนี้เพราะว่าพอเราได้อยู่กันบ่อยๆเราได้คุยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามชีวิตประจำวันเรื่องงานเรื่องอะไรไม่สบายใจก็แน่นอนอยู่แล้วที่พอเราได้ใช้เวลาด้วยกันมากขึ้นรับรองว่าเราก็ต้องเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็มีความสุขที่จะอยู่ด้วยกันค่ะก็เหมือนแบบค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวกันไปเรื่อยๆใช่ค่ะก็พี่เหนือจะเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่แบบเทคแคร์มากๆคอยถามตลอดว่าแบบโอเคไหมเป็นยังไงบ้างแล้วก็เป็นคนที่คอยให้กำลังใจตลอดเลยเวลาแบบว่าก่อนเข้างานเสร็จงานหรือว่าอยู่เฉยๆก็แบบเธอเก่งมากนะวันนี้ก็คือแบบเราก็จะคอยว่าซัพพอร์ตกำลังใจให้กันตลอดก็คือตรงนี้ก็เป็นอะไรที่อุ่นใจมากๆค่ะก็สำหรับเหนือคือไม่ได้มีสถานการณ์ไหนเป็นพิเศษแต่ว่าสำหรับเหนือคือการที่แค่มีน้องอยู่ข้างๆก็รู้สึกปลอดภัยแล้วเพราะว่าพวกเราสองคนคือเราก็ดูแลกันและกันมาตลอดอยู่แล้วแบบว่าไม่ว่าจะไปออกงานที่ไหนถ่ายอะไรหรืออะไรก็ตามคือพอมีน้องปุ๊บเราจะคอยดูแลกันแบบเสมอดังนั้นแค่มีน้องอยู่ข้างๆก็คือรู้สึกปลอดภัยแล้วจริงๆค่ะจริงๆนิสัยเราก็คล้ายๆกันหลายอย่างอยู่นะคะแบบว่าชอบกินของหวานแล้วก็จะถ้าสมมติว่าเรากินของคาวเสร็จเราก็จะแบบเธออะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีอะไรคล้ายๆกันแล้วก็ถ้าคนบอกว่าหน้าเราเริ่มเหมือนแฝดกันมากขึ้นเรื่อยๆนับไหมคะคล้ายกันไหมคะเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่คล้ายกันไหมใช่เพราะว่าเหมือนหลังๆมาเนี้ยเวลาเราลงรูปหรือลงวิดีโอทุกคนก็จะแยกไม่ออกเลยว่าคนไหนคือเหนือคนไหนคือแตงกวาอยู่ๆแบบเราหน้าคล้ายกันขึ้นเรื่อยๆทุกคนคิดว่าเราตอนนี้เราเป็นแฝดกันแล้วค่ะมีอะไรอีกนิสัยหรอชอบถ่ายรูปเหมือนกันใช่ชอบถ่ายรูปชอบไปคาเฟ่แล้วก็ดีที่พอชอบถ่ายรูปกันทั้งคู่เราก็จะสลับกันถ่ายได้โดยที่ไม่มีใครงงแงถ่ายไปเลย200รูปไม่เป็นไรถ่ายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกดีค่ะมีความสุขดีของแตงกวารู้สึกว่าถ้าท้าทายนะอยากลองสลับบทกันใช่แบบสลับบทแบบว่าการเล่นกันก็คือแตงกวาจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นฟิลมหาลัยบ้างแล้วพี่เหนือจะเป็นแบบว่า CEO ท่านประธานอะไรอย่างงี้ก็อยากลองดูนะทุกคนก็ดูเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็น่าสนุกดีเหมือนกันที่เพราะว่าทุกคนก็เหมือนอยากจะลองเห็นว่าแบบถ้าสลับกันมันจะเป็นยังไงบ้างแต่ก็ต้องรอชมกันนะคะว่าเราจะมีโปรเจกต์แบบไหนหรือมีเรื่องแบบไหนที่จะให้ทุกคนได้รับชมนะคะแต่ว่าตอนนี้ทุกคนก็ยังรอรับชม Special Edition ได้นะคะของคนโปรดของ Queen นะคะสำหรับเรื่องต่อไปที่แสงเอนเตอร์เทนเมนต์กำลังจะทำออกมาค่ะสั้นๆเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกอย่างมากจริงๆตั้งแต่ที่เลือกแตงกวามาขอบคุณที่ทุกอย่างที่ทำให้เราได้เจอกันขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เราได้มาร่วมเล่นด้วยกันแล้วก็ได้อยู่ด้วยกันแบบนี้คือทุกอย่างมันเป็นของขวัญพิเศษสำหรับแตงกวามากๆแล้วก็อยากขอบคุณพี่เหนือหลายๆอย่างเลยที่คอยดูแลแล้วก็น่ารักมาโดยตลอดใช่ก็สำหรับเหนือนะคะก็จะเป็นประโยคที่เหนือพูดกับน้องประจำเลยก็คือเธอเก่งมากๆเลยนะแค่นี้เลยจริงๆคือมันดูสั้นนะคะแต่สำหรับเหนือรู้สึกว่ามันมีความหมายมากๆคือคิดว่าน้องก็รู้สึกเหมือนกันเพราะว่าเหนือพูดบ่อยมากจริงว่าแบบเธอเก่งมากเลยนะไม่ว่าจะทำอะไรคือเธอเก่งมากจริงแบบคือน้องเขามีศักยภาพมีความสามารถของตัวเองที่เขา deserve ความรักจากทุกๆคนแล้วก็คือเรียกว่าเหมือนยังไงดีอะแบบเขาเก่งอะก็เลยเป็นประโยชน์ที่เหนือจะพูดว่าน้องเก่งมากเลยก็เป็นการให้กำลังใจเป็นการมันเป็นกำลังใจเป็นเหมือนเป็นคำบอกรักที่ไม่มีคำว่ารักอะค่ะประมาณ